เคยสงสัยไหมคะทำไมชาหวานธรรมดาถึงกลายเป็นเครื่องดื่มรสเปรี้ยวซ่าที่หลายคนเรียกว่าคอมบูชาคำตอบไม่ได้อยู่ที่ชาค่ะแต่อยู่ที่จุลินทรีย์ตัวเล็กๆที่ทำงานร่วมกันอย่างน่าอัศจรรย์วันนี้เราจะพาไปไขความลับของการหมักคอมบูชาสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอาจารย์วิรามศรีพจนาถในรายการ FI Inno Story KM ITL ค่ะหัวใจสำคัญของคอมบูชาก็คือ SCOBY หรือ Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast กลุ่มจุลินทรีย์ที่ประกอบไปด้วยยีสต์และแบคทีเรียซึ่งทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบในกระบวนการหมักก็จะเริ่มต้นเมื่อยีสต์ผลิตเอนไซม์อินเวอร์เทสเพื่อมาย่อยน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายให้กลายเป็นกลูโคสกับน้ำตาลฟรุกโตสจากนั้นยีสต์ก็จะนำน้ำตาลเหล่านี้ไปใช้ในการสร้างเอทานอลและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดกลิ่นหอมเฉพาะตัวและมีความซ่าอ่อนๆของคอมบูชาค่ะต่อมาแบคทีเรียกรดอะซิติกก็จะเปลี่ยนเอทานอลให้เป็นกรดอะซิติกพร้อมทั้งกรดอินทรีย์ชนิดอื่นเช่นกรดกลูโคนิกและกรดกลูคูโรนิกซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้คอมบูชามีรสเปรี้ยวสดชื่นในระหว่างการหมักแบคทีเรียยังสร้างเส้นใยเซลลูโลสตามธรรมชาติจนเกิดเป็นแผ่นสโคปี้ใหม่ลอยอยู่ด้านบนผิวของชาซึ่งจะทำหน้าที่เป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์และช่วยรักษาสมดุลของระบบการหมักอย่างไรก็ตามการได้คอมบูชาที่มีคุณภาพดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับจุลินทรีย์เพียงอย่างเดียวแต่ยังต้องควบคุมปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นชนิดของชาปริมาณน้ำตาลอุณหภูมิระยะเวลาการหมักค่า pH และสุขลักษณะในกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้รสชาติคุณภาพและความปลอดภัยที่สม่ำเสมอขั้นตอนต่อไปก็คือการนำองค์ความรู้นั้นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานซึ่งทีมวิจัยเราก็ได้ศึกษาพัฒนาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหมักเพื่อให้ได้สภาวะที่เหมาะสมในการผลิตคอมบูชายังมีการวิเคราะห์กรดอินทรีย์ปริมาณสารประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดกลิ่นรสรวมทั้งตรวจสอบคุณภาพด้านจุลชีววิทยาเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยและมีคุณภาพสม่ำเสมอผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคอมบูชาต้นแบบที่มีรสชาติสมดุลระหว่างความหวานและความเปรี้ยวมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมีฟองก๊าซธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการหมักและสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมดื่มตอบโจทย์กับผู้บริโภคยุคใหม่ได้นี่ก็คือการเปลี่ยนองค์ความรู้จากห้องปฏิบัติการให้กลายเป็นนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริงก้าวต่อไปก็คือการต่อยอดสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมซึ่งการผลิตคอมบูชาในเชิงพาณิชย์ไม่ได้อาศัยเพียงแค่สูตรที่ดีเท่านั้นแต่ยังต้องการควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบการควบคุมจุลินทรีย์การติดตามค่าความเป็นกรดปริมาณน้ำตาลและการรักษามาตรฐานความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอในทุกขวดซึ่งองค์ความรู้ในด้านการหมักยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับวัตถุดิบในท้องถิ่นได้อย่างเช่นชาสมุนไพรไทยผลไม้หรือพืชเศรษฐกิจสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์และก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรรวมถึงสามารถสร้างโอกาสใหม่ให้กับผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนได้ค่ะและนี่คืองานวิจัยของคณะอุตสาหกรรมอาหารสจร